วัสดีครับผมช่างฮานะครับวันนี้มีตัวนี้ครับตัว MacBook ตัวนี้เป็นตัว Pro Retina นะครับ13 นิ้วปี 2015นะครับอาการเนี่ยที่มาก็คือโดนน้ำมานะครับแล้วก็เปิดไม่ติดแล้วก็สังเกตเห็นนะครับก็มีคราบค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีคราบพวกตามชุด IC ต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองซ่อมตัวนี้กันดูนะครับว่าจะเจอจุดเสียตรงไหนบ้างนะครับที่บอกนะครับว่ามันมีพวกคราบค่อนข้างเยอะเลยนะครับคราบขี้เกลืออันนี้เป็นโปร13 นิ้วเลยดีน่าผมจะลองขัดคราบน้ำออกก่อนนะครับแล้วก็อาจจะย้ำขา IC เข้าไปนิดนึงเราจะเอามาเทสกันดูเครื่องแค่นี้ก่อนเลยได้แล้วมาประกอบเครื่องผมรีเซ็ต PRM นะครับทั้งหมด3 ครั้งก็ใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้ผมก็เจอนะครับอาการเสียก็คือโดนน้ำมานะครับแล้วก็สาย C tag นะครับผมก็ทำการย้ำนะครับเข้าไปรอบนึงนะครับแล้วก็เคลียร์ความชื้นออกให้หมดนะครับก็สำหรับผมช่างฮานะครับก็อยู่ประจำที่ออฟฟิศที่สำนักงานนะครับตรงข้ามไม่กลับบางนานะครับใครที่ต้องการงานด่วนก็แวะเข้ามาที่นี่ได้นะครับนัดวันกันเข้ามาส่วนที่ร้านจะมีทั้งหมด3 สาขานะครับมีไม่กลับบางนาเทอร์มินอลอโศกแล้วก็ยูเนียนมอลล์ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ผมช่างฮาขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ